สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราคดีตคนเราเกิดมาทุกคนมีหลายบทบาทของชีวิตที่ต้องทำตามหน้าที่แต่ละบทบาทให้ดีที่สุดแต่ถ้าคนเราละเลยไม่ใส่ใจที่จะทำให้ดีเราก็ต้องยอมรับในผลของกรรมตามบทบาทที่ตนแสดงไว้ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วเพราะทุกคนล้วนเกิดมาอยู่ภายใต้กฎธรรมชาตินี้เรามาทำความเข้าใจความหมายของคำว่ากรรมกรรมหมายถึงการกระทำทั้งทางกายวาจาและใจโดยมีโลภโกรธหลงเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้เกิดการกระทำว่ามีเจตนากระทำหรือไม่มีเจตนาที่จะกระทำแต่เมื่อลงมือทำไปแล้วเท่ากับเราได้สร้างเหตุปัจจัยขึ้นแล้วและเราก็ต้องดำเนินชีวิตตามบัญญัติกรรมที่เรียกว่ากรรมลิขิตเป็นสายกรรมที่เป็นเงาตามติดตัวเราไปทุกหนทุกแห่งเมื่อเพื่อรอจังหวะและโอกาสที่จะแสดงผลกรรมกรรมจะสมบูรณ์ได้ต่อเมื่อพฤติกรรมที่เกิดขึ้นทางกายวาจาใจบุคคลนั้นประกอบด้วยวัตถุเหตุ4อย่าง 1. ผู้ทำกรรม 2. ผู้กระทำการกระทำของผู้ทำกรรม 3. สิ่งที่ถูกกระทำ 4. เจตนาของการกระทำเมื่อครบทั้ง4อย่างเรียกว่ากรรมสมบูรณ์รอเวลาแห่งการตอบสนองกฎแห่งกรรมอาจเรียกได้ดังนี้ 1. กฎธรรมชาติ 2. กฎของโลก 3. กฎที่อยู่เหนือมนุษย์และการเวลาไม่ว่าจะเรียกชื่ออะไรก็ตามแต่มีความหมายว่าเป็นข้อกำหนดเป็นไปตามธรรมชาติที่เที่ยงตรงไม่มีบิดพริ้วไม่มีอะไรมาขัดขวางผลของการตอบสนองของกรรมที่ทำไว้ได้ทำอย่างไรได้อย่างนั้นความเที่ยงตรงของกฎแห่งกรรมมีอยู่2อย่างคือ 1. ให้ผลแน่นอน 2. ให้ผลตรงกับกรรมที่ทำไว้อย่างแน่นอนกฎแห่งกรรมเป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นไปอย่างสมเหตุและผลของสิ่งที่ได้กระทำลงไปเป็นไปอย่างมีระเบียบแน่นอนเมื่อมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นย่อมได้รับผลแห่งการกระทำและผลกรรมที่ได้รับจะเป็นผลตรงตามเหตุที่ลงมือทำไว้แล้วพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า 1. เรามีกรรมเป็นของตนเป็นสมบัติที่แท้จริงของตัวเราเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้กระทำเราจะปฏิเสธไม่ได้ทุกการกระทำก็คือเหตุปัจจัยที่มากำหนดชะตาชีวิตของเรา 2. เรามีกรรมเป็นทายาทเป็นผู้รับมรดกกรรมที่ต้องรับผลกรรมนั้นเป็นตราประทับที่ติดประจำตัวผู้ทำกรรมว่าเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวถ้าเป็นคนดีชีวิตเจริญรุ่งเรืองอยู่ในถิ่นที่มีแต่คนดีสินเสมอกันมีโบนัสตกให้ทายาทได้รับผลแห่งความดีด้วยถ้าเป็นคนชั่วชีวิตผจญกับความทุกข์ยากทรมานลำบากอยู่ในถิ่นที่มีแต่ความชั่วโหดร้ายและต้องจ่ายดอกเบี้ยกรรมคือการถูกลงโทษทันต่างๆนานาหนักเบาตามกรรมที่ก่อไว้ลูกหลานก็รับผลกรรมนั้นด้วย 3. เรามีกรรมเป็นกำเนิดหมายความว่าผลกรรมที่ทำไว้ได้กำหนดชาติภพที่จะให้ไปเกิดใหม่ว่าจะไปสู่สุคติภพหรืออยู่อย่างสุขสบายร่มเย็นหรือไปทุกขติภพหรือไปทุกทรมานแสนเข็ญ 4. เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์พวกพ้องหมายความว่าถ้าเราทำกรรมดีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมื่อไปเกิดในชาติภพใหม่กรรมก็จะชูส่งเสริมให้เจอกับคนดีมีน้ำใจมาทำดีด้วยแต่ถ้าทำกรรมชั่วโหดร้ายทารุณแรงน้ำใจเห็นแก่ตัวเมื่อไปเกิดใหม่กรรมก็จะทำลายล้างซ้ำเติมให้ล่มจมไปเจอแต่คนที่โหดเหี้ยมแรงน้ำใจทั้งนี้เพราะเป็นตาประทับเป็นเผ่าพันธุ์ติดตัวข้ามภพข้ามชาติหมายเหตุเรามีกรรมเป็นที่พึ่งหมายความว่าถ้าเราทำกรรมดีไว้เมื่อถึงยามที่คับขันวิกฤตจวนตัวจะเกิดปาฏิหาริย์แบบฉับพลันทันใดมาช่วยให้เรารอดพ้นวิกฤตนั้นจะเกิดขึ้นเฉพาะกับคนที่ทำกรรมดีเท่านั้นจะไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคนชั่วอย่างเด็ดขาด 5. เรามีกรรมเป็นสะพานนำพาไปเป็นเครื่องจำแนกตามแรงกรรมที่ท
ทำดีทำชั่วก็ไปเกิดในภพภูมิต่ำๆเช่นไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าคนจนคนรวยคนสวยคนหล่อคนพิการสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายและอื่นๆดังนั้นทุกคนเกิดมามีวิบากกรรมในอดีตสิ่งส่งผลมาร้อยรัดชีวิตเราอยู่ตลอดเวลาในปัจจุบันชาติจึงทำให้ฐานะของคนเราแตกต่างกันขณะเดียวกันเราก็กำลังเก็บเกี่ยวผลกรรมในอดีตชาติอยู่ในปัจจุบันชาติและยังต้องเก็บเกี่ยวผลกรรมที่เราหว่านไว้ทั้งในอดีตรวมทั้งปัจจุบันส่งไปยังชาติหน้าตามแรงกรรมที่เราหว่านไว้ในวันนี้จะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นบุคคลที่ดิฉันรู้จักครอบครัวนี้เป็นอย่างดีขอสงวนชื่อไว้ชายคนหนึ่งเกิดในครอบครัวคนจีนโบราณที่ถูกปลูกฝังว่าผู้ชายต้องเป็นใหญ่เมื่อแต่งงานมีภรรยานำเข้ามาในบ้านฝ่ายชายภรรยาต้องทำหน้าที่เสมือนคนรับใช้ในบ้านและไม่มีปากเสียงโต้แย้งพ่อแม่สามีและญาติพี่น้องสามีไม่ได้มิฉะนั้นจะถูกทั้งครอบครัวรุมด่าว่าชีวิตครอบครัวหาความสุขไม่ได้เพราะต้องตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของพ่อแม่สามีในกรณีที่แต่งงานแล้วไปแยกเป็นครอบอยู่ในครอบครัวใหญ่แต่ถ้าโชคดีแต่งงานแล้วแยกครอบครัวไปอยู่กันเองก็จะดีตามสภาพคู่สามีภรรยาในกรณีนี้ก็เช่นกันชายคนนี้แต่งภรรยาเข้ามาเป็นเมียทาสอยู่ในครอบครัวใหญ่ต้องรับใช้ทั้งครอบครัวของสามีแถมเป็นคนรับใช้ที่ไม่มีเงินเดือนด้วยเพราะสามีไม่ได้ให้เงินไว้ใช้จ่ายส่วนตัวนับว่าเป็นความโหดโชคร้ายของหญิงคนนี้แต่เธอก็มีความอดทนที่สูงมากอยู่ได้มา10 ปีพ่อแม่สามีตายไปจึงได้แยกครอบครัวออกมาซื้อทาวน์เฮาส์อยู่ห่างไกลจากญาติพี่น้องในระหว่าง10 ปีนี้สามีในฐานะที่เป็นลูกเขยไม่เคยสนใจดูแลแม่ยายเลยไม่เคยมาเยี่ยมไม่เคยซื้อของขวัญมาให้ตามเทศกาลที่มีไม่เคยให้เงินแม่ยายเลยชายคนนี้กตัญญูต่อพ่อแม่ของตนเองดีมากแต่ไม่สนใจแม่ยายเลยขณะเดียวกันก็เป็นความผิดของฝ่ายหญิงด้วยคนนี้ไปรับใช้พ่อแม่สามีได้เป็นอย่างดีแต่กับแม่ตัวเองไม่เคยมาเยี่ยมเยียนไม่เคยมาดูแลไม่เคยสนใจใดๆเลยไม่ว่ายามปกติสุขหรือยามเจ็บไข้ได้ป่วยเธอมีลูกชาย1 คนลูกสาว1 คนสามีรับผิดชอบในการเลี้ยงดูส่งเสียลูกทั้ง2 คนจนจบปริญญาตรีมีงานทำและแต่งงานแยกย้ายมีครอบครัวไปโดย 1. ลูกชายคนโตมีภรรยาแต่ไม่มีลูกด้วยกันลูกสาวมีลูกชาย2 คนลูกสาว1 คนซึ่งทั้งสะใภ้และลูกเขยก็ไม่เคยสนใจมาเยี่ยมเยียนพ่อตาแม่ยายเลยอ้างว่าไม่มีเวลาไม่ว่างไม่ว่ายามปกติสุขหรือยามที่พ่อตาแม่ยายเจ็บไข้ได้ป่วยพูดว่าพ่อแม่เธอดูแลเองเป็นคำพูดเดียวกับที่ชายคนนี้พูดกับหญิงคนนี้เช่นกันกรรมได้ตามสนอง2 สามีภรรยาคนนี้แล้วแต่ยังไม่รู้สึกและไม่เคยให้เงินพิเศษหรือซื้อของขวัญใดๆที่ควรให้ตามเทศกาลเหมือนที่ชายคนนี้ทำตอนที่เป็นลูกเขยทั้งสะใภ้และลูกเขยของสามีภรรยาคู่นี้กตัญญูต่อพ่อแม่ตนเองเป็นอย่างดีแต่ไม่สนใจพ่อตาแม่ยายหรือพ่อแม่ของสามีเลยต่อมาไม่นานชายคนนี้ได้ป่วยเป็นมะเร็งปอดรักษาตัวเข้าออกโรงพยาบาล 2-3 ปีก็เสียชีวิตระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็มีแต่ภรรยาและลูกชายลูกสาวของตัวเองเท่านั้นที่มาเยี่ยมลูกเขยและลูกสะใภ้ไม่เคยมาเยี่ยมเยียนเลย 2. ชีวิตคู่ของลูกชายและลูกสาวก็ถูกกรรมที่พ่อแม่ทำตกทอดมาให้ลูกทั้งสองได้รับคือสะใภ้ไม่เคยดีกับลูกชายของตนลูกชายก็ต้องจัดการดูแลทุกอย่างในครอบครัวเองชีวิตคู่ของลูกสาวสามีก็ไม่เคยดีกับภรรยาเลยไม่เคยให้เงินเดือน
ใช้จ่ายส่วนตัว ไม่เคยให้ของขวัญพิเศษใดๆที่ตามเทศกาลแต่สามีของลูกสาวออกค่าใช้จ่ายในบ้านและส่งเสียลูกทั้ง3ให้เรียนหนังสือเหมือนอย่างที่ชายคนนี้ทำไว้กับภรรยาทุกอย่าง 3. พอสามีตายหญิงคนนี้ได้ย้ายมาอยู่บ้านลูกเขยช่วยทำความสะอาดบ้านเลี้ยงหลานทั้ง3ให้เหมือนเป็นคนรับใช้โดยที่ลูกเขยไม่เคยสนใจเลยว่าแม่ยายแก่มากแล้วอยู่ในบ้านเดียวกันกับลูกเขยแต่ไม่เคยพูดจาเดินสวนไปสวนมาเหมือนไม่มีตัวตนทำเป็นเหมือนอากาศธาตุมองไม่เห็นไม่นานนักหญิงคนนี้ก็ป่วยเป็นมะเร็งต้องใช้เงินในการรักษาตัวมีแต่ลูกสาวของตัวเองนะเท่านั้นที่ออกค่าใช้จ่ายในการรักษาแม่ตนลูกเขยไม่เคยถามไถ่ว่าอาการว่าแม่ยายป่วยเป็นอะไรบ้างแถมยังรังเกียจแม่ยายที่ป่วยอีกแล้งน้ำใจกับแม่ยายมากทั้งนี้กรรมก็สนองทันตาเห็นเหมือนที่เธอทำไว้กับแม่ของตนและสามารถทำนายอนาคตได้เลยว่าในไม่ช้าลูกเขยคนนี้ก็จะถูกกรรมตามสนองเหมือนอย่างที่เขาทำไว้กับพ่อตาแม่ยายเช่นกันมันเป็นวงเวียนกรรมไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมที่ตนลิขิตไว้ได้สวัสดีค่ะ